สลามอะลัยกุมและสวัสดีครับในคลิปนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหนี้สินนะครับเราจะมาดูว่าในอิสลามเนี่ยหนี้สินเนี่ยศาสนาเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้างหลังจากเรียนจบบทนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เรียนจะมีความเข้าใจในมุมมองการเป็นหนี้ที่ถูกต้องตามหลักอิสลามเราจะมีทักษะในการจัดการหนี้ได้อย่างถูกต้องตามหลักศาสนาถ้าถามว่าหนี้เกี่ยวข้องกับความรู้ทางการเงินอย่างไรมีงานวิจัยหลายชิ้นเลยที่ชี้ให้เห็นว่าคนที่ขาดความรู้ทางการเงินมักจะไปกู้เงินมาแล้วบริหารไม่ได้และมีแนวโน้มที่จะนำเงินที่ได้ไปใช้อย่างผิดวัตถุประสงค์ซึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาหนี้เสียตามมาในทัศนะอิสลามเมื่อใดก็ตามที่เกิดการเป็นหนี้ขึ้นผู้ที่เป็นหนี้มีความจำเป็นหรือวาญิบที่จะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อชำระมันแก่เจ้าหนี้ดังนั้นก่อนที่มุสลิมจะไปเป็นหนี้มุสลิมควรศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ดีเราจะต้องตอบตัวเองว่าหนี้ที่เราจะมีนั้นเป็นหนี้ที่ดีกับตัวเราหรือว่าเป็นหนี้ที่ไม่ดีกับตัวเรานะครับหนี้ที่ดีก็คือหนี้ที่จะทำให้ชีวิตหรือธุรกิจของเราดีขึ้นนะฮะโดยไม่กระทบกับการใช้จ่ายหลักของเราหนี้ประเภทนี้ก็เช่นหนี้เพื่อที่ซื้อที่อยู่อาศัยที่จะช่วยให้เราและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหนี้รถยนต์นะฮะที่จะสามารถใช้เพื่อไปประกอบอาชีพหรือว่าหนี้ที่เราจะไปสามารถธุรกิจสามารถไปซื้อเครื่องจักรเพื่อเพิ่มผลิตภาพให้กับธุรกิจของเราเป็นต้นส่วนหนี้ที่ไม่ดีก็คือหนี้ที่สร้างภาระมากกว่าการเป็นประโยชน์นะครับหนี้ประเภทนี้มักจะเกิดจากเป็นหนี้ที่เกิดจากค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นหรือเป็นหนี้เพื่อไปใช้นำไปใช้ในการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงสำหรับประเภทของหนี้ในอิสลามนะครับสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆดังนี้นะครับ1ก็คือหนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทางการเงินหลักคำสอนของศาสนาอิสลามอนุญาตให้ผู้ที่มีความเดือดร้อนสามารถกู้ยืมเงินจากคนใกล้ชิดหรือว่าสถาบันการเงินภายใต้หลักการกอดุลฮัสซันนะครับภายใต้หลักการนี้ผู้ยืมจะต้องชำระเงินคืนนะครับในอัตราที่เท่ากับจำนวนเงินที่ยืมมากล่าวอีกนัยยะหนึ่งก็คือจะเป็นหนี้ที่ปลอดดอกเบี้ย 100% นั่นเองนะครับ2หนี้ที่เกิดขึ้นจากธุรกรรมการค้าอย่างที่ผมได้เกริ่นไปถ้าเป็นหนี้ที่ดีศาสนาอิสลามก็อนุญาตให้มุสลิมสามารถเข้าไปรับการสนับสนุนทางการเงินจากสถาบันการเงินอิสลามได้นะครับเราจะมาดูกันว่าสถาบันการเงินอิสลามมีการใช้ธุรกรรมใดบ้างนะครับที่จะสามารถตอบโจทย์การเงินส่วนบุคคลธุรกรรมแรกนะครับซึ่งเป็นธุรกรรมหลักของธนาคารอิสลามก็คือมูรอบะฮะนะครับหรือการขายแบบบวกกำไรภายใต้ธุรกรรมนี้ลูกค้าจะเข้ามาติดต่อกับธนาคารเพื่อขอรับการสนับสนุนทางการเงินนะครับเพื่อไปซื้อทรัพย์สินต่างๆเช่นบ้านหรือเครื่องจักรเป็นต้นสมมุติว่าลูกค้าต้องการซื้อบ้าน1 หลังนะครับที่ราคา1 ล้านบาทธนาคารก็จะนำเงินของธนาคารเนี่ยไปให้ลูกค้าซื้อบ้านหลังดังกล่าวมาหลังจากนั้นธนาคารก็จะมีการบวกกำไรครับเช่นอาจจะ 10% นะครับธนาคารอาจจะขายให้ลูกค้าในราคา1,100,000 บาทแล้วก็ให้ลูกค้าชำระเงินแบบผ่อนธุรกรรมที่2ก็คืออิจาเราะห์วะอิกตินานะครับหรือว่าการเช่าซื้อซึ่งเป็นการเช่าที่มีเงื่อนไขว่าผู้เช่าสามารถซื้อสินทรัพย์นั้นได้เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาเช่าโดยมีการกำหนดราคาค่าเช่าและราคาซื้อขายล่วงหน้าสถาบันการเงินอิสลามมักจะใช้ธุรกรรมนี้ปล่อยสินเชื่อที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะธุรกรรมต่อมาคือตะวัดรุกนะครับซึ่งเป็นธุรกรรมที่ช่วยให้ลูกค้าของสถาบันการเงินอิสลามสามารถเข้าถึงสินเชื่อเงินสดแบบอเนกประสงค์นะครับโดยธุรกรรมนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับ3ฝ่ายนะครับได้แก่ลูกค้าสถาบันการเงินอิสลามแล้วก็ผู้รับซื้อสินค้าการดำเนินการของธุรกรรมนี้ครับขั้นตอนแรกก็คือการซื้อสินค้าโดยลูกค้าที่ต้องการเงินสดจะซื้อสินค้าจากสถาบันการเงินโดยชำระค่าสินค้าเป็นงวดนะครับหรือผ่อนเป็นเงินผ่อนนะครับภายในระยะเวลาที่กำหนดหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อลูกค้าได้รับสินค้าจากธนาคารแล้วลูกค้าก็จะขายสินค้านั้นต่อให้กับบุคคลที่3นะครับเพื่อแลกรับเป็นเงินสดในทันทีนะครับโดยราคาขายที่ลูกค้าจะขายบุคคลที่3เนี่ยจะต่ำกว่าราคาที่ลูกค้าซื้อจากธนาคารในขั้นตอนแรกนะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะทำให้ธนาคารสามารถทำกำไรจากธุรกรรมนี้ได้ตัวอย่างเช่นลูกค้าซื้อโลหะจากธนาคารในราคา 10,000 บาทโดยชำระเป็นงวดในช่วงระยะเวลา1 ปีหลังจากนั้นลูกค้าก็จะขายโลหะนั้นให้แก่ผู้ค้าคนอื่นนะครับที่ราคา 9,000 บาทเพื่อแลกกับเงินสดจากนั้นลูกค้าก็สามารถนำเงินสดที่ได้ไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการโดยในทุกๆธุรกรรมที่ได้กล่าวไปทางสถาบันการเงินอิสลามจะมีบอร์ดชาริอะห์เข้ามาควบคุมการดำเนินงานทั้งหมดนะครับให้อยู่ภายใต้บทบัญญัติของศาสนาอย่างที่ทราบกันการเป็นหนี้ถือเป็นการเข้าไปพัวพันกับความเสี่ยงทางการเงินด้วยเหตุนี้ก่อนที่จะเริ่มเป็นหนี้เราควรมีทักษะบางประการที่
ที่สามารถช่วยให้เราจัดการหนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับหลักการของศาสนาอิสลามประการที่1ตามที่ศาสนาได้ระบุให้มีการบันทึกหนี้ให้ชัดเจนผู้กู้จะต้องศึกษาและทำความเข้าใจข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหนี้สินทั้งหมดเพื่อป้องกันความขัดแย้งและการเข้าใจผิดที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตประการต่อมาผู้กู้จะต้องทำการจัดทำงบประมาณและการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบเพื่อให้สามารถจัดการหนี้ได้และไม่แบกรับภาระหนี้ที่เกินกำลังของตนประการสุดท้ายก็คือการรักษาความสัมพันธ์อันดีและความไว้วางใจกับเจ้าหนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งความร่วมมือที่ดีในยามที่เราอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาในอนาคตการพัฒนาทักษะเหล่านี้จะช่วยให้การจัดการหนี้ในอิสลามเป็นไปอย่างมีระบบและยุติธรรมรวมถึงช่วยให้ผู้ที่เป็นมุสลิมห่างไกลจากการเป็นหนี้เสียในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วง Meet the Practitioner เราจะมาดูกันว่าในทางปฏิบัติการสนับสนุนด้านสินเชื่อของสถาบันการเงินอิสลามในประเทศไทยเนี่ยจะมีวิธีการและ Impact ต่อสังคมอย่างไรบ้างเชิญรับชมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับในส่วนของบทบาทในภาพรวมของสหกรณ์ในพื้นที่ครับโดยสหกรณ์อิสลามบิลอัฟฟาเนี่ยเป็นสหกรณ์ที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้คนในพื้นที่นะครับปลอดภัยจากดอกเบี้ยนะครับฉะนั้นเนี่ยบทบาทของสหกรณ์เนี่ยจึงเน้นหนักในเรื่องของการที่จะให้คนในพื้นที่เนี่ยมาใช้บริการในเรื่องของการปลอดดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นในด้านเงินฝากไม่ว่าจะเป็นในด้านของการให้สินเชื่อนะครับตรงนี้เนี่ยเราให้ความสำคัญในเรื่องของการปลอดดอกเบี้ยเรามีสมาชิกทั้งหมดเนี่ย100,000 กว่าคนนะครับที่จะให้บริการโดยเฉพาะในเรื่องของสินเชื่อทำให้สมาชิกเนี่ยมีความเชื่อมั่นสมาชิกได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของการให้สินเชื่อแล้วก็สมาชิกสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการนะครับโดยเฉพาะสมาชิกของสหกรณ์ที่เป็นสมาชิกรากหญ้านะครับสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายในเรื่องของการที่มีความจำเป็นในเรื่องของการใช้สินเชื่อตอนนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์สินเชื่อสหกรณ์มีให้บริการหลายตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าในส่วนของที่สหกรณ์อยากจะนำเสนอนะครับให้กับสินเชื่อที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายก็คือสินเชื่อรอห์นูนะครับสินเชื่อรอห์นูเป็นสินเชื่อเป็นการนำทองมาจำนำกับทางสหกรณ์นะก็สามารถที่จะนำเงินออกไปได้นะครับตัวนี้เนี่ยเราใช้กอดุลฮัสซันนะครับเพียงแต่ว่าเรามีในส่วนของการให้บริการในเรื่องของการจัดเก็บนะครับเพียงเท่านั้นเองแล้วก็ง่ายต่อสมาชิกกับสหกรณ์อิสลามบิลอัฟฟานะครับเราจะใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นสินเชื่อตัวหนึ่งในการที่จะให้คนในพื้นที่นะครับสามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของช่วงเวลาที่ขับขันไม่ว่าจะเป็นจะจ่ายค่าเทอมเข้าโรงพยาบาลหรือมีความต้องการที่จะต้องใช้เงินนะครับด้วยความรวดเร็วแล้วก็สินเชื่ออีกตัวหนึ่งนะครับที่เราอยากจะนำเสนอนะครับก็คือสินเชื่อของคุณภาพนะครับสินเชื่อคุณภาพเนี่ยแรกเริ่มเราทำสินเชื่อคุณภาพเพื่อที่จะให้คนที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยนะครับเพราะเราเข้าใจว่านี่คือปัจจัยพื้นฐานนะครับสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับเราสามารถที่จะปล่อยสินเชื่อเหล่านี้เนี่ยให้กับคนที่มีรายได้ประจำหรือคนที่ไม่ได้มีรายได้ประจำนะครับสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็น Impact นะครับก็คือสามารถที่จะสร้างสินเชื่อนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีสินเชื่อตัวนี้อยู่แล้วกับสถาบันการเงินที่เป็นสถาบันการเงินที่มีดอกเบี้ยนะครับซึ่งเขามองว่าตัวนี้เนี่ยเขาได้รับผลกระทบในเรื่องของการใช้สินเชื่อที่มีดอกเบี้ยคือในเรื่องของการจ่ายแต่ละงวดเนี่ยไม่สามารถที่จะหักเงินต้นที่เขามีอยู่ได้เลยนะครับซึ่งถ้าหักเนี่ยก็น้อยมากฉะนั้นในส่วนของสินเชื่อตัวนี้เนี่ยเรามาออกแบบร่วมกันในส่วนของสมาชิกนะครับที่ต้องการใช้สินเชื่อในส่วนของสินเชื่อที่อยู่อาศัยหรือสินเชื่อคุณภาพของเรานะครับตัวนี้เนี่ยเรากำหนดนะครับในส่วนของการปล่อยสินเชื่อเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับสินเชื่อเหล่านี้นะครับเราเน้นที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องแล้วก็เราสามารถที่จะปล่อยในเรื่องของอัตรากำไรนะครับที่สามารถที่จะเทียบเท่ากับสถาบันการเงินอื่นๆได้เลยนะครับคิดว่าสินเชื่อคุณภาพตัวนี้เนี่ยเราควรที่จะมีตลอดไปเพื่อที่จะสร้าง Impact ให้กับคนที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยนะครับในส่วนที่ราคาความเป็นธรรมให้กับสมาชิกนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ